สวัสดีครับนี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่144ของ TTA Sound and Consultant นะครับผมโตดิงตองเป็นคนทำเช่นเคยครับในตอนที่144นะครับต้องขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งศัพท์เฉพาะนะครับแล้วก็มีเรื่องตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะแล้วผมต้องขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้ถ้าเกิดว่าฟังแล้วไม่เข้าใจกันผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับในการสื่อสารแล้วก็ย่นย่อเนื้อหาให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาเริ่มมาจากที่ว่าเมื่อคืนผมได้รับคำขอจากลูกค้าอย่างเร่งด่วนนะครับให้เข้าไปช่วย troubleshoot ระบบหน่อยนะฮะเป็นดิจิตอลเลยนะครับเดินด้วย AES EBU เลยนะครับเรื่องใหญ่มากนะฮะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระบบแสงเนี่ยก็คือทำใหม่หมดนะครับใช้ LED หมดเดิน DMX ใหม่ทั้งหมดนะครับ DMX คือโปรโตคอลไฟนะครับเผื่อว่าหลายๆท่านไม่รู้นะครับแล้วเขาก็เจอปัญหาตรงที่ว่าระบบไฟอยู่ดีก็มีไฟบางดวงนะครับกระพริบเองนะครับแล้วก็หมุนเองนะฮะหรือว่าบางทีก็เวลาสั่งการผ่านบอร์ดไฟส่วนเสียงเนี่ยอยู่ดีใช้ไปใช้มันมีเสียงดังเปาะนะครับดังลั่นเลยนะครับแล้วก็สัญญาณหายไปแล้วมันก็กลับมาใหม่แล้วก็เปาะใหม่นะครับก็เป็นแบบแรนดอมมากๆปรากฏว่าทุกสิ่งอย่างนะครับแก้ไขได้ภายใน40นาทีครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งของระบบเขานะครับเขาใช้สายสัญญาณอนาล็อกออดิโอก็คือสายเสียงทั่วไปสายไมค์ทั่วไปเนี่ยในการเดินสัญญาณดิจิตอลนั่นเองนะครับแล้วก็ในวิดีโอบล็อกตอนนี้นี่แหละครับผมก็จะมาอธิบายให้ทุกท่านทราบว่าเพราะเหตุใดเราถึงไม่ควรนะครับใช้สายอนาล็อกออดิโอคือสายไมค์อย่างเงี้ยนะฮะในการเดินสัญญาณดิจิตอลนะครับทีนี้คือหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมือไลติ้งนะฮะก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณโตฉันก็เคยใช้อยู่เหมือนกันนะสายไมค์มันก็ใช้ได้นี่แล้วทำไมมันถึงจะมีปัญหาในกรณีนี้อะไรอย่างนี้นะครับคือผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินสัญญาณสั้นๆประมาณสัก20 เมตร 30 เมตรอะไรอย่างเงี้ยคุณยังจะพอรอดไปได้นะครับถ้าอุปกรณ์ของคุณเกรดดีนะครับแล้วก็สายสัญญาณของคุณเกรดดีแล้วก็ส่วนระบบเสียงเนี่ย AES EBU นะครับถือว่าตายหมู่นะฮะเพราะว่ามันใช้สัญญาณเดินแค่ประมาณเท่าไหร่25 เมตรเองนะครับก็น็อกแล้วนะฮะเหตุผลนะครับที่ผมไม่แนะนำให้ทุกท่านนะครับใช้สายสัญญาณอนาล็อกออดิโอหรือสายไมค์นะครับโชว์อีกรอบนะครับเอามาใช้สลับเดินสัญญาณดิจิตอลถึงแม้ว่ามันจะหน้าตาเดียวกันนะครับนั่นเป็นเพราะว่าข้อที่1ครับเรื่องของ impedance ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะงงๆกงๆนะครับว่า impedance เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับแล้วผมก็เคยพูดแซมไปแล้วนะฮะในหลายๆตอนที่ผ่านมาทีนี้คือผมจะให้ทุกท่านนะครับเชื่อตามผมนะครับไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มไม่ต้องถามเพิ่มนะครับให้เชื่อตามนี้แล้วชีวิตทุกท่านจะดีทีนี้ก็คือเรื่องของ impedance เนี่ยผมต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าสัญญาณดิจิตอลนะครับ DMX ที่เดินจากบอร์ดไฟไปที่พวกโคม LED หรือ dimmer พวกนี้นะฮะมี impedance ที่120โอห์มครับนะฮะแล้วก็สัญญาณที่เป็น AES EBU ที่ส่งดิจิตอลออดิโอนะครับมี impedance อยู่ที่110โอห์มครับแล้ว impedance มันสำคัญอย่างไรนะฮะคืออย่างนี้ครับธรรมชาติของเสียงนะฮะอย่างสมมุติว่าเราต่อไมค์จากไมค์ถืออย่างเงี้ยเข้าไปที่มิกเซอร์นะครับสัญญาณเนี่ยมันใช้แบนด์วิดต์ในการวิ่งนะครับคือตัวเนื้อสัญญาณมันไม่ได้เยอะฮะคือมันแค่20 เฮิร์ตซ์ถึง20 กิโลเฮิร์ตซ์หรือบางทีก็อาจจะสูงถึง100 กิโลเฮิร์ตซ์แค่นั้นจบนะครับแต่ว่าสัญญาณดิจิตอลที่เราใช้เนี่ยคุมไฟนะฮะส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลพวกนี้นะครับใช้แบนด์วิดต์สูงมากครับสูงเป็นเมกะเฮิร์ตซ์เลยนะครับหรือพูดง่ายๆคือว่าคุณเอาไอ้สิ่งที่มันอยู่ในอนาล็อกเคเบิลที่คุณใช้กันปกติทั่วไปเนี่ยคูณพันนะครับเยอะมากนะฮะแล้วด้วยความเยอะของแบนด์วิดต์ตรงนี้นะครับมันทำให้มันจำเป็นที่จะต้องอาศัย impedance ในสายเพื่อที่ให้มันเดินไปได้นะครับให้เชื่อตามนี้ก็พอนะครับแล้วทีนี้คือสาย audio อย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะครับเขาไม่ค่อยบอก impedance หรอกเพราะว่าสำหรับงานเสียงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นักนะครับเขาคำนวณและเขาคำนึงถึงอย่างอื่นมากกว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะอยู่ที่เลนส์ประมาณ60ถึงประมาณ80หรือว่า90โอห์มนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันห่างจากไอ้110และ120พอสมควรทีนี้คือพอ impedance เนี่ยจากสายนะครับกับ impedance ของสัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมันไม่แมทช์กันนะครับมันจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า return loss นะครับก็คือสัญญาณเนี่ยมันจะค้างเต่งนะฮะอยู่ตรงปลายสายที่เสียบออกมาจากเครื่องของคุณนะฮะอาจจะในกรณีของไฟจะเสียบมาจากบอร์ดไฟนะฮะมันจะค้างอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะไม่ค่อยยอมพุ่งไปหาปลายทางนะครับพูดง่ายๆคือว่าสัญญาณที่เจอที่ปลายทางเนี่ยมันก็จะถูกลดทอนลงนั่นเองนะครับ AES EBU ก็เหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องรู้นะครับคือเรื่องของชิลหรือสายสัญญาณนะครับคือสายสัญญาณที่สำหรับเดินดิจิตอลเนี่ยเขาจะชิลหนามากนะครับก็คือคุณแกะสายออกมาคุณก็เจอแบบไอ้ที่มันถักๆอยู่ฮะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมันมีหน่วยงานที่เรียกว่า USITT นะครับ United States Institute for Theaterเทคโนโลยีนะครับก็เป็นหน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไรที่กำหนดมาตรฐานของอุปกรณ์เทคนิคที่ใช้ในโรงละครในสหรัฐอเมริกานะครับทีนี้ก็คือเขาก็ได้ออกมาตรฐานมาเลยครับว่าสายสำหรับดิจิตอลออดิโอแล้วก็สายสำหรับงานดิจิตอลทั้งหมดนะฮะที่จะใช้กับเทเตอร์ได้นะครับต้องเป็น Dual Braid Twist Pair
เท่านั้นนะครับก็ขึ้นตามรูปผมอินเสิร์ตให้ดูเลยนะครับคือมันจะไม่เหมือนกับสายไมค์ทั่วไปที่ว่ามีชิลแค่ชั้นเดียวปอมาเห็นตัวนำไอ้นี่มีชิล2ชั้นแล้วก็เห็นตัวนำนะครับสายไมค์ที่เราใช้พวกนี้นะครับเดินสัญญาณออดิโอทั่วไปเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการเดินชิลหรือว่าทำชิลมาป้องกันสัญญาณรบกวนเนี่ยได้ถึง10รูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ10เทคนิคของการทำชิลของสายพวกนี้เลยนะฮะแล้วหลายครั้งก็จะทำให้เกิดสัญญาณรบกวนแล้วก็สัญญาณก็ไปได้ไม่ไกลอย่างที่คิดเอาไว้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับใช้เวลาที่เหลือของวิดีโอบล็อกตอนนี้นะฮะในการอธิบายนะครับถึงข้อกำหนดอื่นๆนะครับที่เราควรจำเป็นต้องรู้ไว้นะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ทุกท่านรู้ก็คือว่าสายสัญญาณที่เป็น DMX เนี่ยคือเราเดินระบบไฟนะครับเมื่อเราอิงตามมาตรฐานของเขาแล้วนะ DMX 512-A นะครับปัจจุบันนี้นะฮะสาย DMX ที่เป็นสายดิจิตอลจริงๆนะครับจะสามารถเดินได้ไกลถึง910กว่าเมตรเลยนะครับ 3,000 ฟุตนะครับ 3,000 ฟุตหรือ 3,000 ฟีตก็ว่ากันนะฮะแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในชีวิตจริงเราจะเดินได้ประมาณ400ซึ่งเยอะมากนะครับแต่ตามประสบการณ์ของผมแล้วถ้าเกิดคุณใช้ไอ้เนี่ยนะฮะสายทั่วไปที่เป็นอนาล็อกเคเบิลแล้วก็เป็นออดิโอเนี่ยนะฮะคุณจะเดินได้ไม่ได้มากไปกว่าประมาณ35หรือ40เมตรนะฮะมันก็จะลวนเยอะๆแล้วนะครับทีนี้มันต้องขึ้นอยู่กับจำนวนไฟที่คุณไปต่อด้วยนะครับความยาวของสายสัญญาณ AES EBU นะครับก็จะยาวไปถึง300ฟิตนะครับก็คือ 91.5 เมตรนะครับโดยประมาณนะฮะคือถ้าเกิดคุณใช้สายดิจิตอลทุกอย่างจบครับตามสเปคนี้แน่นอนท้ายที่สุดแล้วนะฮะผมอยากจะบอกว่าเชื่อหรือไม่สายที่เป็นดิจิตอลที่หน้าตาอย่างเงี้ยครับคุณเอามาเสียบไมค์เป็นอนาล็อกเคเบิลออดิโอก็ได้นะครับเพราะว่าตัวสายครับข้างในประกอบด้วย2ตัวนำ1ชิลเหมือนกับสายไมค์ทั่วไปธรรมดาเลยนะครับอย่างที่1นะฮะอย่างที่2นะครับคือชิลเนี่ยมันถักมาเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับก็คือการสัญญาณรบกวนได้ดีมากแล้วมันก็ไม่ได้แคร์อิมพีแดนซ์เท่าไหร่เมื่อเอามาใช้กับระบบเสียงก็คือเสียงอนาล็อกทั่วไปดังนั้นคุณก็จะใช้สายดิจิตอลนะครับกับอนาล็อกออดิโอคือผมจะเอาสายดิจิตอล DMX สายดิจิตอล AES EBU เนี่ยมาเสียบกับไมค์ใช้ก็ยังได้เลยนะครับแล้วก็มีหลายสตูดิโอในประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้ที่ต้องการจะ seal noise floor ของระบบนะครับแล้วก็การรบกวนทางคลื่นวิทยุเนี่ยอย่างที่สุดนะฮะเขาก็สั่งทำเป็นดิจิตอลเคเบิล AES EBU ทั้งหมดเลยนะครับหรือจะเป็น DMX เคเบิลก็ได้เพื่อที่เอามาใช้เสียบไมค์เพื่อบันทึกเสียงนั่นเองนะครับย้ำนะครับเราสามารถที่จะเอาสายดิจิตอลไปใช้กับอนาล็อกได้นะครับเราสามารถเอาสาย DMX หรือสาย AES EBU มาใช้กับไมโครโฟนทั่วไปหรือต่อสัญญาณเสียงจากมิกโง่ๆนะครับเข้าอะไรก็ได้นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะใช้นะครับสายอนาล็อกนะครับดั้งเดิมทีที่เรามีกันประจำเนี่ยต่อสัญญาณดิจิตอลได้นะฮะถ้าเกิดว่ามันจำเป็นก็ลองดูแต่ถ้าเกิดว่ามันเลือกได้ก็อย่าใช้เลยนะครับชีวิตจะได้ปลอดภัยหน่อยนะฮะก็จบแล้วนะครับสำหรับเอพิโซดที่144นะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เราเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ